วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเจริญสติเพื่อฝึกใจให้รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์มนุษย์เราทุกคนมีความคิดตลอดเวลาตื่นเช้ามาก็คิดทำงานก็คิดก่อนนอนก็ยังคิดความคิดเกิดขึ้นเหมือนคลื่นในทะเลไม่มีวันหยุดปัญหาไม่ได้อยู่ที่มีความคิดแต่อยู่ที่เราไม่รู้ว่ากำลังคิดพอไม่รู้ว่าเรากำลังคิดใจก็ถูกความคิดพาไปคิดเรื่องอดีตก็เศร้าคิดเรื่องอนาคตก็กลัวคิดเปรียบเทียบก็ทุกข์พระพุทธเจ้าจึงสอนให้มีสติคือความระลึกรู้ทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะไม่ใช่ไปห้ามความคิดไม่ใช่ไปบังคับอารมณ์แต่แค่รู้เมื่อมันเกิดขึ้นลองยกตัวอย่างง่ายๆเวลามีคนพูดกระทบใจความโกรธเกิดขึ้นทันทีปกติเราเป็นอย่างไรเราจะกลายเป็นคนโกรธทันทีคำพูดแรงๆหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้ามีสติในวินาทีที่ความโกรธเกิดเราจะเห็นว่าความโกรธกำลังเกิดขึ้นในใจแค่เห็นแบบนี้ใจก็เริ่มถอยออกมาจากเดิมที่เราเป็นความโกรธเรากลายเป็นผู้รู้ความโกรธนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากในหลักสติปัฏฐานท่านสอนให้รู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมเช่นรู้กายกำลังเดินก็รู้ว่าเดินรู้เวทนาสุขทุกข์เฉยๆก็รู้จิตใจฟุ้งซ่านใจสงบใจโกรธใจโลภก็รู้คำว่ารู้นี่เองคือการฝึกใจเหมือนเราเลี้ยงม้าถ้าไม่จับเชือกม้าก็วิ่งไปตามใจแต่ถ้าเราถือเชือกไว้ม้าจะวิ่งแต่เราควบคุมได้ใจเราก็เหมือนกันถ้าไม่มีสติใจจะวิ่งตามอารมณ์แต่ถ้ามีสติใจจะอยู่ภายใต้ความรู้ตัวบางคนเข้าใจผิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องไปนั่งสมาธินานๆเท่านั้นความจริงแล้วการเจริญสติทำได้ทุกที่ตื่นเช้ามาดื่มน้ำก็รู้ว่ากำลังดื่มเดินออกกำลังกายก็รู้สึกถึงเท้าสัมผัสพื้นเวลาคุณฟังข่าวฟังเพลงรู้ว่าใจชอบหรือไม่ชอบนี่คือการฝึกสติในชีวิตจริงยิ่งฝึกบ่อยใจจะยิ่งไวต่อการเห็นความคิดไวต่อการเห็นอารมณ์ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งเวลาคุณกังวลเรื่องอนาคตใจจะสร้างภาพต่างๆขึ้นมายังไม่เกิดเหตุการณ์จริงแต่ใจก็ทุกข์ไปแล้วถ้ามีสติเราจะเห็นว่านี่คือความคิดเกี่ยวกับอนาคตนี่คือความกลัวที่กำลังเกิดขึ้นพอเห็นชัดๆความกลัวจะอ่อนกำลังลงเพราะความคิดเป็นเพียงสภาวะหนึ่งมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอนิจจังทุกสิ่งไม่เที่ยงแม้แต่ความโกรธความกลัวความเศร้าก็ไม่เที่ยงแต่ถ้าเราไม่มีสติสิ่งที่ไม่เที่ยงจะกลายเป็นเหมือนเที่ยงเพราะเราเข้าไปยึดถือมันการเจริญสติจึงไม่ใช่การทำให้ชีวิตไม่มีปัญหาแต่เป็นการทำให้ใจเราไม่ถูกปัญหาครอบงำคนมีสติก็ยังเจอเรื่องยากยังมีความผิดหวังแต่เขาจะเห็นมันเป็นสภาวะไม่ใช่ตัวเรานี่แหละคืออิสรภาพทางใจการฝึกช่วงแรกอาจรู้สึกยากเพราะใจเคยชินกับการเผลอแต่ขอให้จำไว้ว่าเราไม่ได้ฝึกเพื่อไม่เผลอเลยเราฝึกเพื่อรู้ว่าเผลอแค่รู้ว่าเผลอก็ชื่อว่ามีสติแล้ววันนี้เผลอ100 ครั้งรู้ได้สัก10 ครั้งก็ถือว่าก้าวหน้าพรุ่งนี้อาจรู้ได้20 ครั้งนี่คือการพัฒนาอย่างแท้จริง